คนเดียวที่จะอยู่เคียงข้างเราไปตลอดคือตัวเราเองความสุขของเราต้องเป็นคนกำหนดเองชีวิตมีครั้งเดียวใช้ซะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายในภายหลังอย่าหัวเสียไปกับสิ่งไร้สาระรอบตัวจนลืมชื่นชมความสวยงามเล็กๆน้อยๆในชีวิตหากเรามีเป้าหมายมีความฝันแม้ความหวังจะดูลิบหลี่ถ้าเราเพียรพยายามอย่างสุดความสามารถมันก็มีโอกาสไปถึงฝั่งฝัน You are listening to Live and Learn Podcastการจากลาไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายก็ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่ว่าใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหลายคนคงได้ยินข่าวอันน่าสะเทือนอารมณ์ถึงการจากไปของคุณหมอกฤษไทยธนสมบัติกุลหรือเจ้าของเพจสู้ดิวะผู้ที่ออกมาเล่าเรื่องราวการเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายแม้ว่าที่ผ่านมานั้นคุณหมอจะดูแลตนเองอย่างดีมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการเข้ายิมอย่างสม่ำเสมอการทานอาหารคลีนไม่สูบบุหรี่รวมถึงไม่ดื่มแอลกอฮอล์อีกด้วยเรื่องราวในครั้งนี้ได้มอบบทเรียนอันล้ำค่าให้กับผู้ติดตามมากมายนั่นก็คือชีวิตคนเรานั้นไร้ซึ่งความแน่นอนและเราไม่อาจหลีกหนีความตายได้พ้นแม้ว่าจะต้องเผชิญกับโรคร้ายคุณหมอกฤษไทยกลับเล่าเรื่องราวผ่านหนังสือสู้ดิวะด้วยความคิดเชิงบวกว่าเขาใช้ชีวิตช่วงที่ผ่านมาได้ดีมากดีแบบไม่มีอะไรให้เสียใจไม่มีอะไรที่อยากย้อนกลับไปทำหรือกลับไปแก้ไขในอดีตเลยและไม่มีความรู้สึกว่ารู้งี้ทำแบบนั้นตอนนั้นดีกว่าทำให้เขาเลือกจะใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายด้วยการถ่ายทอดบทเรียนแห่งชีวิตเพื่อเป็นพลังงานให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆคุณหมอได้มอบแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้กับใครหลายๆคนทำให้บางคนหันกลับมาทบทวนชีวิตของตนเองใหม่อีกครั้งและที่สำคัญก็คือทำให้ทุกคนตระหนักถึงผลกระทบของฝุ่น PM 2.5 มากขึ้นครับอย่างไรก็ดีมีข้อคิดประการหนึ่งที่คุณหมอกฤษไทยทิ้งไว้ให้กับทุกคนก็คือใช้ชีวิตแต่ละวันให้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายซึ่งเป็นการกล่าวเป็นในเพื่อสื่อว่าเราจะได้ไม่เสียดายทีหลังนั่นเองทีนี้คำถามสำคัญจึงตกมาอยู่ที่ว่าแล้วเราควรใช้ชีวิตอย่างไรให้เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายกันดีล่ะ 1. พิจารณาให้ดีว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราชีวิตของคนเรามีอะไรให้ทำตั้งมากมายไม่ว่าจะเป็นการดูแลลูกครอบครัวการทำงานหนักเพื่อจุนเจือชีวิตการอบขนมเพื่อคลายเครียดการดูซีรีส์เพื่อความสุขในชีวิตหรือแม้แต่การเดินเล่นกับสัตว์เลี้ยงในสวนใกล้บ้านแต่ละคนมีกิจกรรมที่ชื่นชอบแตกต่างกันออกไปแต่บางครั้งเราอาจหลงลืมกิจกรรมเหล่านั้นและให้ความสำคัญกับเรื่องราวเล็กน้อยในชีวิตจนทำให้เสียเวลาอันมีค่าของตนเองไปดังเช่นที่คุณหมอกฤษไทยเคยกล่าวไว้ว่าบางครั้งคนเราก็อาจหัวเสียกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นตีบวกในเกมไม่ติดหงุดหงิดกับพุงย้อยๆของตนเองหรือแม้กระทั่งรำคาญสิวบนใบหน้าสิ่งเหล่านี้ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยและไม่มีสาระสำคัญใดๆต่อชีวิตแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเสียเวลาไปคิดถึงเรื่องเหล่านี้มากเกินไปเพราะฉะนั้นให้ลองหันมาทบทวนตนเองอีกครั้งว่าแท้จริงแล้วเราสนุกกับการใช้เวลาของตนเองแบบไหนเพราะอย่าลืมว่าถึงแม้ว่ารอบข้างจะมีคนมากมายแต่สุดท้ายแล้วคนเดียวที่จะอยู่เคียงข้างเราไปตลอดก็คือตัวเราเองครับดังนั้นพยายามทำในสิ่งที่ตนเองมีความสุขแล้วสุดท้ายพอถึงวันที่เรามองหันหลังกลับไปย้อนดูชีวิตตนเองเมื่อถึงวันนั้นเราจะได้ไม่รู้สึกเสียดายและเสียใจในภายหลังความสุขของเราเป็นคนกำหนดเองได้ถ้าความสุขของคุณคือครอบครัวก็หาเวลาไปพบเจอกับครอบครัวบ่อยๆถ้าความสุขของคุณคือการมี work life balance ก็อย่าหักโหมทำงานจนร่างกายเกินจะรับไหวเพียงเท่านั้นเอง 2. ใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญ You only live once หรือเรียกสั้นๆว่า YOLO ชีวิตมีครั้งเดียวดังนั้นจงใช้มันซะประโยคนี้เราต่างก็ได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำตามคำกล่าวยอดนิยมข้างต้นนี้ได้เพราะมนุษย์เรานั้นมีความกลัวอยู่ในจิตใจเช่นกลัวว่าถ้าทำสิ่งนี้ไปแล้วคนอื่นจะมองไม่ดีทำสิ่งนั้นไปแล้วกลัวจะล้มเหลว
เรียกว่ามีสารพัดความกลัวในหัวเลยก็ว่าได้ครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเสียใจกับชีวิตของตนเองในภายหลังบางครั้งการที่เรากล้าเสี่ยงเพราะอย่างที่บอกว่าชีวิตเรามีแค่ครั้งเดียวถ้าไม่ใช้ตอนนี้แล้วจะไปใช้ตอนไหนอีกทั้งอนาคตก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนหากวันใดวันหนึ่งเราไม่ได้มีโอกาสได้ทำแล้วก็จะยิ่งเสียใจมากกว่าการได้ลงมือทำแล้วล้มเหลวหรือมีใครมองสิ่งที่เราทำในแง่ลบเสียอีกเพราะฉะนั้นจงปลุกความกล้าในตัวการที่เรากลัวไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่เฉยๆเราควรผลักดันตัวเองให้ได้ทำในสิ่งที่อยากทำจนสุดขอบฟ้าโดยอาจจะเริ่มจากการก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของตนเองออกมาทีละนิดทีละนิดเช่นการออกมาเรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเองหรือการเลือกเรียนในคณะที่ตนเองรักแม้จะขัดกับความต้องการของคนในครอบครัวอยู่บ้างความกล้าทำในสิ่งที่อยากทำนั้นจะช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแล้วในอนาคตเราจะหันมาขอบคุณตนเองที่กล้าเสี่ยงเพื่อตนเองกันครับ Be bold in the present like there is no tomorrow จงกล้าหาญในวันนี้ให้เหมือนกับว่าวันพรุ่งนี้จะไม่มาถึง 3. เห็นคุณค่าเล็กๆน้อยๆในชีวิตอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าโลกเราล้วนไม่มีอะไรแน่นอนอะไรจะเกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้หรือวันมะรืนเราก็ไม่อาจจะทราบได้บางครั้งเราต้องเผชิญกับความเสี่ยงความท้าทายหรือความน่าเบื่อของชีวิตจนอาจทำให้หลงลืมสิ่งที่มีความหมายไปได้พูดเช่นนี้หลายคนอาจนึกถึงภาพกันไม่ออกขอยกตัวอย่างเป็นสถานการณ์ทั่วๆไปในชีวิตของเราสมมุติว่าในแต่ละวันเราขับรถไปตามถนนเดิมๆที่การจราจรมักจะติดขัดกันทุกเช้ารอบตัวก็เต็มไปด้วยตึกสูงเห็นแต่วิวเดิมๆเจอแต่คนหน้าเดิมๆทุกวันสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เราเบื่อหน่ายกับชีวิตหรืออาจถึงขั้นรู้สึกหงุดหงิดวุ่นวายในใจได้แต่อย่าลืมว่าท่ามกลางสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายไร้ความตื่นเต้นเช่นนี้ก็ยังมีสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นอากาศดีๆในยามเช้ากาแฟรสชาติถูกปากในยามเที่ยงหรือความสวยงามของดอกไม้บนโต๊ะทำงานและเสียงหัวเราะของคนที่เรารักที่สร้างรอยยิ้มแห่งความสุขให้กับเราหลังเลิกงานอย่าหัวเสียไปกับสิ่งไร้สาระรอบตัวจนลืมชื่นชมสิ่งเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในทุกๆวันถ้าเราโฟกัสกับเรื่องดีๆในแต่ละวันได้สุดท้ายเราก็จะได้รับความสุขจากความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้เพราะฉะนั้นจงทนุถนอมและเห็นคุณค่าสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวให้ราวกับว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายของเราครับ 4. จงพยายามอย่างสุดความสามารถหากอยากใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้เพื่อไม่ให้เสียดายทีหลังนอกจากจะมีความกล้าแล้วเรายังต้องมีความเพียรพยายามดังเช่นเรื่องราวของคุณหมอกฤษไทยที่เคยกล่าวไว้ว่าแรกเริ่มเขาไม่รู้ว่าจะเรียนต่อคณะอะไรเพราะใช้ชีวิตมาอย่างสนุกสนานแถมยังมีโดดเรียนบ้างเป็นครั้งคราวแต่พอถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของชีวิตเมื่ออากงป่วยก็ทำให้รู้ว่าตนเองอยากเป็นหมอซึ่งณตอนนั้นเหลือเวลาอีกไม่ถึงปีก็ถึงเวลาต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วถึงแม้จะเหลือเวลาไม่มากนักแต่เขาก็ไม่ละทิ้งในเป้าหมายเขาทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดไปกับการเตรียมสอบไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเรียนพิเศษและติวกับเพื่อนจนสุดท้ายก็สอบติดในคณะที่ตั้งเป้าเอาไว้นั่นก็คือคณะแพทยศาสตร์ก็เรียกได้ว่าเขานั้นเป็นคนที่มีความเพียรพยายามเป็นอย่างมากเพื่อเป้าหมายของตนเองเพราะนอกจากเรียนปริญญาตรีคณะแพทยศาสตร์แล้วเขายังเรียนแพทย์เฉพาะทางต่ออีก2 สาขาพร้อมปริญญาโทอีก1 ใบเรื่องนี้ทำให้เห็นว่าหากเรามีเป้าหมายมีความฝันแม้ความหวังจะดูลิบหลี่หรือเกิดความท้อใจณตอนนั้นสุดท้ายถ้าเราเพียรพยายามอย่างสุดความสามารถมันก็มีโอกาสไปถึงฝั่งฝันได้มากกว่าการอยู่นิ่งเฉยๆอย่างน้อยๆถ้าเราทำไม่สำเร็จในวันข้างหน้าเราก็จะได้ไม่เสียใจที่ไม่ได้ลองพยายามมาก่อนครับ 5. คว้าโอกาสดีๆเอาไว้โอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆหลายคนคงเคยได้ยินคำแนะนำทำนองนี้จากคนรอบข้างเวลามีคนเสนอโอกาสดีๆมาให้เราแต่เราก็ยังลังเลที่จะโอบรับมันเอาไว้ซึ่งก็จริงตามนั้นหากเราไม่อยากเสียดายทีหลังก็จงรับข้อเสนอที่เราคิดว่าดีเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงานโอกาสในการไปเรียนต่อโอกาสในการย้ายประเทศและอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่กังวลเกี่ยวกับผลที่ตามมาในภายหลัง
ก็ต้องบอกว่าแน่นอนว่าอย่าลืมคิดถึงเหตุและผลอย่างรอบด้านเพราะบางครั้งการตัดสินใจของเรานั้นมีผลต่ออนาคตแต่บางครั้งเราก็ไม่ควรปฏิเสธโอกาสดีๆเพียงเพราะกังวลเกี่ยวกับเรื่องในอนาคตที่เราไม่สามารถคาดเดาและควบคุมอะไรได้ดังนั้นอะไรที่คิดว่าดีก็ควรคว้าเอาไว้จะได้ไม่เสียใจทีหลังชีวิตคนเราก็ต้องมีการลองเสี่ยงลองผิดลองถูกกันดูบ้างแม้บางครั้งอาจจะเป็นการเลือกเส้นทางที่ผิดแต่อย่างน้อยเราก็ได้ลองแถมยังได้บทเรียนชีวิตเป็นของแถมเพื่อเป็นประสบการณ์ไม่ให้ตนเองพลาดแบบเดิมอีก 6. ใจดีกับคนอื่นและตัวเองทุกคนเคยได้ยินชื่อมาร์คุส อัลเรลิอุสกันไหมครับมาร์คุส อัลเรลิอุสเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังในฐานะกษัตริย์นักปรัชญาอีกทั้งยังมีแนวคิดการใช้ชีวิตแบบสโตอิกซึ่งเป็นปรัชญาที่สอนให้ผู้คนอดทนอดกลั้นต่อความยากลำบากหรือพูดง่ายๆก็คือช่วยให้เราโอบรับและยินดีให้กับสิ่งที่เลวร้ายในชีวิตนั่นเองโดยบทเรียนหนึ่งที่มาร์คุสได้ให้ไว้ก็คือจงเป็นคนที่ดีในขณะที่ยังสามารถทำได้กล่าวคือในแต่ละวันเราต้องเจอกับผู้คนมากมายตั้งแต่เพื่อนร่วมงานนิสัยไม่ดีลูกค้าเจ้าปัญหาหรือหัวหน้าเจ้าอารมณ์เมื่อเจอกับผู้คนลักษณะนี้บางคนอาจปรี๊ดแตกขึ้นมาในทันทีแต่ทางที่ดีเราควรจะนิ่งเอาไว้และปล่อยผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปดีกว่าครับเพราะไม่เช่นนั้นมันจะทำให้วันดีๆของเรากลายเป็นวันแย่ๆไปเสียซะเปล่าๆนอกจากนี้เราก็ควรหยิบยื่นความใจดีให้กับคนอื่นบ้างเช่นเปิดประตูให้ซื้อขนมมาฝากหรือชื่นชมอีกฝ่ายบ้างสิ่งเหล่านี้จะทำให้โลกของเราดูน่าอยู่ยิ่งขึ้นไปอีกเหมือนดังที่คุณหมอกฤษไทยกล่าวไว้ว่าชีวิตมันไม่แน่นอนสุดท้ายเราทุกคนก็ต้องตายจงอยู่กับปัจจุบันใช้ชีวิตแต่ละวันให้เหมือนวันสุดท้ายถ้ามีอะไรที่ทำเพื่อคนอื่นได้ก็แบ่งปันความโชคดีให้กับเขาบ้างและที่สำคัญคืออย่าลืมใจดีกับตนเองให้เยอะๆเพราะคนที่เราควรแคร์เป็นอันดับต้นๆไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นตัวเราเองครับอาจจะลองออกไปหาอะไรสนุกๆทำทานอาหารที่ชอบพบปะสังสรรค์กับผู้คนดีๆและก็อย่าต่อว่าตนเองเยอะเมื่อทำอะไรผิดพลาดไปสุดท้ายนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นจงอยู่กับปัจจุบันและทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับอยากทำอะไรก็ให้รีบทำตั้งแต่วันนี้อย่าผลัดวันประกันพรุ่งจนรู้ตัวอีกทีก็สายเกินไปแล้วอาจเป็นคำแนะนำที่ดูเชยไปบ้างแต่มันจะทำให้ในวันข้างหน้าเมื่อเรามองย้อนหันกลับมาแล้วจะได้ไม่เจอกับความเสียดายและเสียใจอย่างแน่นอนครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับผมอยากบอกว่าคุณผู้ฟังทุกคนก็สามารถเป็นสื่อกลางแบ่งปันอาหารความคิดแบบนี้ไปยังทุกๆคนได้เพียงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าถ้าเกิดใครมีไอเดียดีๆอย่างไรตัวผมก็พูดอยู่คนเดียวก็อยากจะรู้ความเห็นของคุณผู้ฟังบ้างไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังมีความเห็นเกี่ยวกับพอดแคสต์ตอนนี้อย่างไรบ้างครับชอบกด9ไม่ชอบกด1ก็ได้นะครับหรือถ้าคุณผู้ฟังคนไหนรู้สึกว่าพอดแคสต์นี้เป็นเพื่อนคู่คิดในยามพักผ่อนอยากจะเลี้ยงกาแฟเราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับสามารถดูที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตลอดแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ